ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณชายแดนไทยกัมพูชาย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ทั้งสองฝั่งยังเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแนวตะเข็บชายแดนได้เกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆกองกำลังทหารพลานฝั่งไทยได้จัดชุดออกลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนคอยบีบกระชับพื้นที่ไล่ผลักดันข้าศึกตามยุทธวิธีด้วยความตึงเครียดจากการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายและยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงโดยง่ายทางป้อมได้มีคำสั่งให้เพิ่มจำนวนพลรบอีก3 หมู่เข้าสู่พื้นที่รณชัยรองผู้กองประจำหน่วย2เมื่อได้รับคำสั่งจึงรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่พร้อมกับทหารอีก10 นายเมื่อเดินทางมาถึงจุดประจำการทุกคนต่างช่วยกันจัดเตรียมยุทโธปกรณ์และสิ่งของจำเป็นเพื่อเตรียมความพร้อมและจัดเตรียมที่พำนักรณชัยกำชับหมู่ของตนเป็นพิเศษว่าถ้าเป็นเวลาหลังตะวันตกดินให้ทุกคนประจำอยู่ที่ฐานประจำการหากมีการโจมตีจากข้าศึกห้ามแยกกลุ่มกันโดยเด็ดขาดและอย่าทำการยิงออกไปถ้าหากไม่มั่นใจในเป้าหมายเพราะพื้นที่หลายกิโลเมตรนี้ไม่ได้มีแค่เพียงหมู่2ของเราที่ประจำการอยู่แต่ยังมีหมู่อื่นและกองร้อยอื่นอีกที่กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆหากไม่รอบคอบก่อนการปะทะอาจยิงผิดเป้าหมายได้รองผู้กองครับหากเราเจอชาวบ้านจะให้ปฏิบัติอย่างไรครับสมศักดิ์ได้ยกมือขึ้นถามรองผู้กองรณชัยที่แนวตะเข็บชายแดนนี้ชาวบ้านทางฝั่งเราได้พากันอพยพออกจากพื้นที่กันหมดแล้วแต่ถ้าหากเจอชาวบ้านจริงๆให้คิดไว้เลยว่าอาจเป็นสายจากทางข้าศึกให้พาตัวมาสอบสวนทันทีเมื่อสิ้นสุดคำพูดรองผู้กองรณชัยได้สั่งให้ทุกคนแยกไปประจำจุดเฝ้าระวังตามแผนที่ได้วางเอาไว้พอถึงช่วงบ่ายสมศักดิ์ได้เหลือบไปเห็นพุ่มไม้ไหวไปมาอยู่ไม่ไกลนักเขาได้สะกิดพิทักษ์เพื่อนทหารแล้วชี้มือไปที่พุ่มไม้ที่ยังคงไหวไปมาเบาๆเมื่อทั้งคู่จับตาดูอยู่สักพักก็มีร่างของหญิงสาวชาวบ้านค่อยๆเดินโผล่ตัวออกมาเธอมีท่าทีลุกลี้ลุกลนชวนให้สงสัยเธอค่อยๆย่อตัวลงแล้วเดินย่องเข้าไปในทิศทางที่เป็นป่าทึบสมศักดิ์กับพิทักษ์ต่างพยักหน้าส่งสัญญาณให้กันแล้วพากันออกจากที่ซุ่มเพื่อจะติดตามเธอคนนั้นในทันทีแต่ดูเหมือนว่าสาวชาวบ้านนางนั้นจะรู้ตัวเสียแล้วเธอได้รีบวิ่งด้วยท่าทางแปลกๆดูคล้ายวิ่งไปกระโดดไปแต่เธอก็วิ่งได้เร็วมากและหายเข้าไปในป่าทึบอย่างรวดเร็วสมศักดิ์กับพิทักษ์ก็วิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิดแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาไม่เห็นหญิงสาวคนนั้นแล้วทั้งสองค่อยๆเดินต่อไปอย่างระมัดระวังแต่แล้วสักพักสาวชาวบ้านคนนั้นก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้ววิ่งด้วยท่าทางแปลกๆอีกครั้งก่อนจะหายเข้าไปในป่าทึบที่ไกลออกไปอีกเมื่อสมศักดิ์กับพิทักษ์วิ่งตามมาเธอคนนั้นก็ได้หายไปอีกแล้ว
พวกเขาค่อยๆเดินกันต่อไปอย่างระมัดระวังแต่พวกเขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตอนนี้พวกเขาได้เดินข้ามเครือเถาหลงเข้าให้แล้วทำให้เดินหลงทิศหลงทางเดินวนไปมาหาทางไปต่อไม่ได้เมื่อพวกเขาใช้วิทยุสื่อสารเพื่อจะติดต่อขอความช่วยเหลือปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อใครได้เลยพวกเขาจึงจำใจต้องเดินต่อไปเรื่อยๆจนตอนนี้ตะวันได้ลับขอบฟ้าไปแล้วความมืดเริ่มเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็วพวกเขาได้พากันหาต้นไม้คนละต้นใกล้ๆกันเพื่อไว้เป็นที่พักพิงในค่ำคืนนี้พวกเขารู้ดีว่าหากต้องนอนพักอยู่ที่พื้นด้านล่างมีโอกาสสูงที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้ามาโจมตีได้ยังไม่รวมอันตรายจากสัตว์ป่าอื่นๆด้วยบรรยากาศอันดึกสงัดในป่าทึบได้ค่อยๆสร้างความวังเวงและความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกเมื่อมองไปทางไหนก็ดูจะมืดสนิทไปเสียหมดพวกเขาทำได้แค่นั่งหลับตาพิงต้นไม้อยู่อย่างนั้นแต่ก็ไม่สามารถที่จะข่มตาให้หลับได้ยิ่งในสถานการณ์ความไม่สงบเช่นนี้จะประมาทกับคำว่าภัยอันตรายไม่ได้เลยโดยเฉพาะกับคำว่าป่าอะไรที่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเสียงสวบสาบคล้ายเสียงคนเดินย่ำบนใบไม้แห้งได้ดังแว่วเบาๆมาจากที่ไกลๆสมศักดิ์มองไปยังพิทักษ์เขาเห็นว่าพิทักษ์ก็ยังไม่หลับเช่นกันทั้งสองส่งสัญญาณมือให้กันว่าให้ระวังตัวเสียงแหวกพงหญ้ากับเสียงย่ำเท้าก็ยังคงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่แล้วจู่ๆเสียงนั้นก็ได้เงียบไปทุกอย่างกลับมาเงียบสงบอีกครั้งพวกเขาต่างกระชับปืนไว้ในมือแน่นและพยายามซ่อนตัวกันอย่างมิดชิดสายตาก็สาดส่องฝ่าความมืดพยายามหาสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่างอยู่ๆก็มีเสียงปืนที่ใต้ต้นไม้ดังขึ้นมาหนึ่งนัดเสียงย่ำเท้ากับเสียงพุ่มไม้ไหวเริ่มค่อยๆดังขึ้นขยายเป็นวงกว้างตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้นกันแน่เสียงปืนได้ดังขึ้นจากหลายทิศทางเริ่มมีการยิงสู้ปะทะกันเสียงกำปนาตกึกก้องไปทั่วทั้งป่าแสงไฟที่ระเบิดออกมาจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบไปทั่วบริเวณด้านล่างและตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงร้องโอดโอยดังขึ้นแข่งกับเสียงปืนการปะทะกันผ่านไปราวๆ15 นาทีก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเงียบสนิทคล้ายกับตัดฉากสมศักดิ์กับพิทักษ์ทำได้แค่นั่งมองกันไปมาอย่างลุ้นระทึกสักพักก็เริ่มมีเสียงย่ำเท้าเดินใกล้เข้ามาทางต้นไม้ที่พวกเขาอยู่เงาตะคุ่มนั้นได้เดินมาหยุดยืนที่ใต้โคนต้นไม้ที่สมศักดิ์อยู่พักพวกลงมากันได้แล้วพวกข้าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะเสียงที่เย็นเยือกได้พูดออกมาแต่สมศักดิ์ยังไม่ได้ตอบอะไรออกไปเขาล้วงหยิบไฟฉายออกมาส่องดูพร้อมกับจ่อปืนไปที่ร่างนั้น
เมื่อสายตาเห็นว่าชายปริศนาคนนั้นใส่ชุดทหารพลานเหมือนกับพวกเขาแต่ไม่รู้ว่าอยู่สังกัดหน่วยกองร้อยไหนแต่มันก็ทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วพรรคพวกที่เหลือล่ะมีใครเป็นอะไรไหมพวกข้ากลับกันไปอีกทางแล้วข้าจะพาพวกเองกลับไปส่งที่ฐานหลงป่ากันไม่ใช่หรือสมศักดิ์ส่งสัญญาณให้พิทักษ์ลงจากต้นไม้ไม่ทันที่พวกเขาจะได้เอ่ยถามอะไรทหารพรานปริศนาก็ออกเดินลุยพงหญ้านำหน้าพวกเขาไปทันทีสมศักดิ์กับพิทักษ์ทำได้แค่เดินส่องไฟตามหลังอยู่ไม่ห่างพวกเขายังคงถือปืนไว้ในมือเพื่อความไม่ประมาทสักพักใหญ่ๆหลังจากเดินลัดเลาะกันมาสมศักดิ์ก็เริ่มสังเกตพื้นที่และพอจะเริ่มจำทางกลับได้บ้างแล้วข้างหน้าอีกไม่ไกลนักก็จะถึงฐานที่มั่นเขารู้สึกขอบคุณทหารพลานคนนี้เป็นอย่างมากเมื่อพากันเดินมาได้สักครู่ก็ถึงพื้นที่โล่งเตียนสมศักดิ์ได้หยุดเดินกระทันหันแล้วจับแขนพิทักษ์ให้หยุดเดินเช่นกันมีอะไรเหรอวะสมศักดิ์พิทักษ์ถามขึ้นเพราะไม่เข้าใจว่าจะดึงแขนให้หยุดเดินทำไมพิทักษ์เอ็งไม่เห็นเหรอวะว่าพี่เขาไม่มีเงาสมศักดิ์พูดออกมาอย่างตะกุกตะกักด้วยความหวาดกลัวพิทักษ์รีบส่องไฟฉายไปที่ร่างทหารพลานทันทีแสงไฟได้ไปกระทบตัวชายปริศนาคนนั้นแต่ทว่าพื้นดินโล่งๆกลับไม่มีเงาของเขาทหารพลานปริศนานายนั้นค่อยๆหันกลับมาพร้อมกล่าวคำอำลาก่อนจะค่อยๆสยายยิ้มด้วยใบหน้าที่เน่าเฟะน่าสยดสยองทั้งสองเมื่อได้เห็นอย่างนั้นต่างก็ตกใจกันอย่างสุดขีดพวกเขาไม่รอช้าต่างพากันวิ่งหนีไปที่ฐานทันทีรุ่งเช้าทหารหมู่2ได้เริ่มออกตามหาสมศักดิ์กับพิทักษ์ซึ่งเมื่อวานพวกเขาก็ออกตามหากันจนถึงค่ำแต่ตามหาอย่างไรก็ไม่พบแต่เช้านี้เมื่อออกตามหากันได้เพียงครู่เดียวก็พบทหารทั้งสองนอนจับไข้ตัวร้อนอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ห่างจากฐานที่มั่นไม่ไกลนักจึงได้รีบวิทยุหาหน่วยแพทย์ให้มาช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วพาตัวพวกเขากลับไปที่ป้อมเพื่อทำการรักษาทันทีทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวจากทั้งสองต่างคิดเหมือนกันว่าคนที่พาพวกเขามาส่งนั้นคงเป็นทหารพรานที่เสียชีวิตในบริเวณนี้และดวงวิญญาณของทหารทั้งสองฝ่ายก็ยังคงสู้รบกันแม้จะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีทหารพรานหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ